ในระบอบประชาธิปไตยนี้เรามักจะติดภาพนักการเมืองเป็นปัจเจกเริ่มต้นทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวและมากอุดมการณ์ใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนักการเมืองเหล่านี้มีเครือข่ายมากมายหลายแบบอยู่ข้างหลังแล้วก็มีนักการเมืองบางกลุ่มที่ทำให้เราคิดย้อนไปถึงสมัยโบราณได้นั่นคือมีลักษณะเป็นเครือญาติมีสายสัมพันธ์ผ่านสายเลือดเป็นตระกูลใหญ่หรือเรียกว่าเป็นบ้านนั้นบ้านนี้ยิ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหล่าตระกูลพวกนี้สามารถขึ้นเป็นผู้นำประเทศได้แล้วก็สืบทอดรุ่นสู่รุ่นได้เป็นเรื่องปกติทำไมระบบตระกูลการเมืองถึงเหนียวแน่นกับภูมิภาคนี้และมันเป็นตัวฉุดรั้งระบบการเมืองกดความเจริญอย่างที่หลายคนตั้งคำถามจริงหรือเปล่ามาฟังกันครับตอนนี้เรากำลังมุ่งให้ได้แสนซับภายในปลายปีนี้ครับก็เลยอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนครับถ้ายังไม่กดก็กดให้หน่อยนะครับจะได้มีแรงทำคอนเทนต์แบบนี้มาได้ทุกอาทิตย์นะครับมาครับเข้าเรื่องกัน Why are you guys so anti-dictators? ตระกูลการเมืองหรือ political dynasty หมายถึงครอบครัวที่สมาชิกในตระกูลหลายคนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองครับโดยจะผ่านการเลือกตั้งหรือไม่ผ่านก็ได้ซึ่งสมาชิกในตระกูลเนี่ยอาจมีความเกี่ยวพันกันทางสายเลือดหรือผ่านการสมรสเพื่อรักษาอำนาจเดิมของครอบครัวและพรรคพวกตัวเองไว้ให้ได้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีตระกูลไหนบ้างที่เด่นๆครับ At the same time, as I stand here on American เริ่มที่ตระกูลแรกตระกูลมาโกสแห่งฟิลิปปินส์เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์บุตรชายคนเดียวของเฟอร์ดินานด์มาโกสอดีตประธานาธิบดีและผู้นำเผด็จการของฟิลิปปินส์ที่ครองอำนาจช่วงปี 1965 ถึง 1986 ยาวนานกว่า 21 ปีเนี่ยสามารถชนะเลือกตั้งในปี 2022 ได้อย่างถล่มทลายส่งผลให้ตระกูลมาโกสกลับมาปกครองฟิลิปปินส์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูกขั้นด้วยตระกูลการเมืองอื่นๆมาพักใหญ่ 2. ตระกูลของโจโกวิโดโดแห่งอินโดนีเซียผลการเลือกตั้งล่าสุดเมื่อต้นปี 2024 ปราโบโวซูเบียนโตอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสมัยประธานาธิบดีโจโกวิโดโดได้ขึ้นสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ส่วนรองประธานาธิบดีก็คือยิบรานรากาบูมิงรากาลูกชายคนโตวัย 36 ปีของโจโกวิโดโดนี่เองครับชัยชนะของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนนี้เนี่ยครับนักวิเคราะห์มองว่ามีตระกูลของอดีตประธานาธิบดีโจโกวิโดโดเนี่ยแหละครับช่วยเหลือทำให้การเมืองอินโดนีเซียเข้าสู่วงจรการเมืองแบบตระกูลการเมืองเต็มตัวครับเพราะประชาชนวิจารณ์วิโดโดว่าเขาได้ผลักดันให้มีการแก้กฎหมายเลือกตั้งให้ลดอายุผู้สมัครซึ่งอาจจะเอื้อผลประโยชน์ต่อตระกูลการเมืองของเขาที่เหล่าทายาทเนี่ยยังอายุน้อยกันอยู่ครับ 3. ตระกูลลีแห่งสิงคโปร์แม้การเปลี่ยนแปลงผู้นำล่าสุดจะไม่ใช่การสืบทอดสายเลือดจากตระกูลลีตระกูลที่บริหารประเทศมาอย่างยาวนานตั้งแต่ก่อตั้งประเทศนะครับแต่ก็เป็นการส่งไม้ต่อให้กับลอเรนซ์วองบุคคลที่ตระกูลไว้ใจเป็นผู้นำประเทศแทนครับ 4. ตระกูลฮุนแห่งกัมพูชาที่ตอนนี้ไม่มีคนไทยคนไหนไม่รู้จักครับฮุนเซนนายกรัฐมนตรีผู้ครองอำนาจยาวนานเกือบ 40 ปีก็ถ่ายโอนอำนาจส่งไม้ต่อตำแหน่งผู้นำประเทศให้กับฮุนมาเน็ตผู้เป็นบุตรชายหลังจากที่พรรคประชาชนกัมพูชาของเขาเนี่ยชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2023 ครับและตระกูลสุดท้ายตระกูลที่ 5 ครับตระกูลชินวัตรแห่งประเทศไทยหลังจากที่แพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กของอดีตนายกทักษิณชินวัตรก้าวสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของไทยเนี่ยครับเมื่อกลางเดือนสิงหาคม 2024 ในที่สุดชินวัตรก็กลายเป็นตระกูลที่มีนายกรัฐมนตรีถึง 3 คนแต่ถ้ารวมเขยของตระกูลเนี่ยก็เป็น 4 ครับถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เลยครับพอไล่เลียงแล้วเกือบครบอาเซียนเลยนะครับเกิดข้อสงสัยไหมว่าทำไมตระกูลการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถึงยืนหยัดได้อย่างเหนียวแน่นจังเลยสุภลักษณ์กาญจนะขุนดีผู้เชี่ยวชาญประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยได้อธิบายไว้ว่าปัจจัยแรกก็คือประเทศภูมิภาคแถวนี้คุ้นชินหรือคุ้นเคยกับการเมืองแบบรวมศูนย์ครับเพราะบางประเทศเคยปกครองด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับมีเจ้าผู้ปกครองเป็นกษัตริย์สืบทอดอำนาจตามสายตระกูลอย่างในไทยและกัมพูชาเรื่องเหล่านี้ถือเป็นเรื่องปกติทางการเมืองในสังคมนั้นครับหรือในบางประเทศเองก็เคยตกเป็นอาณานิคมของตะวันตกมีเจ้าผู้ปกครองก็คือขุนนางตะวันตกที่ส่งมาจากรัฐเจ้าอาณานิคมก็ถูกปกครองด้วยลักษณะรวมศูนย์เช่นกันปัจจัยที่2ก็คือบางประเทศคุ้นเคยกับการเมืองแบบเผด็จการอำนาจนิยมครับมักสืบทอดอำนาจกันเป็นทอดๆตามสายเลือดสายตระกูลบางตระกูลแม้เป็นเผด็จการอำนาจนิยมแต่คนในตระกูลนั้นมีความรู้ความสามารถในการบริหารประเทศได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในประเทศก็ทำให้การสืบทอดอำนาจตระกูลการเมืองนั้นง่ายมากโดยไม่มีปัญหาครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่โดยจารีตประเพณีเนี่ยเคยชินกับการถ่ายทอดอำนาจการส่งมอบอำนาจกันในลักษณะนี้มาแล้วและอันที่3ก็คล้ายๆกันก็คือว่าปัจจัยเรื่องทุนนิยมพวกพ้องทุนนิยมพวกพ้องคือโครนีแคปิตอลิซึมอย่างที่มันมีในไทยในฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยนะครับมันอนุญาตให้
การส่งทอดอำนาจเนี่ยเป็นไปโดยราบรื่นว่านี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญยกตัวอย่างเช่นตระกูลฮุนที่สามารถครองอำนาจในกัมพูชาได้อย่างยาวนานก็คือมีโครงสร้างอำนาจทางการเมืองที่มีลักษณะรวมศูนย์รวมถึงสามารถควบคุมธุรกิจและทรัพยากรทางเศรษฐกิจสำคัญได้ครับ Global Witness องค์กรอิสระจากอังกฤษเนี่ยครับเปิดเผยรายงานจากปี 2016 ว่าตระกูลของฮุนเซนและเครือญาติกว่า 27 รายถือหุ้นบริษัทในประเทศอย่างน้อย 114 แห่งรวมมูลค่าทรัพย์สินมหาศาลกว่า 200 ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าราว 7,045 ล้านบาททั้งที่ถูกต้องตามกฎหมายและก็ละเมิดกฎหมายสวนทางกับคุณภาพชีวิตของประชาชนส่วนมากในประเทศแล้วข้อดีของมันคืออะไรถ้าไม่นับการได้สืบทอดอำนาจข้อดีในฐานะประชาชนน่ะคำตอบเห็นจะมีอยู่ข้อเดียวครับคือการสืบทอดอุดมการณ์ทางการเมืองและผลงานก่อนจากรุ่นสู่รุ่นส่วนข้อเสียที่หลายคนมองก็คือการเมืองแบบนี้มันทำลายระบอบประชาธิปไตยครับเพราะว่าการเลือกตั้งไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริงที่จะเข้ามาใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อส่วนรวมอีกทั้งการเมืองแบบนี้ก็เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมการอุปถัมภ์ช่วยเหลือแลกผลประโยชน์กันและกันระหว่างเครือข่ายอำนาจพรรคพวกเพื่อเข้าสู่อำนาจทางการเมืองซึ่งเสี่ยงต่อการทุจริตหาผลประโยชน์รัฐให้กับครอบครัวและพวกพ้องครับนอกจากนี้ก็ยังสร้างวัฒนธรรมการเมืองยึดตัวบุคคลและกลุ่มการเมืองมากกว่าคนที่จะมีความรู้ความสามารถจริงๆแต่ในทางนึงก็มีคนแก้ต่างว่าตระกูลการเมืองเองเนี่ยก็เปรียบเสมือนแบรนด์ครับที่การันตีจุดแข็งบางอย่างของตระกูลหรือเครือข่ายนั้นๆและเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วเนี่ยก็ย่อมเป็นวิจารณญาณของประชาชนเองครับที่ยอมรับให้กลุ่มคนเหล่านี้เป็นตัวแทนมันไม่ได้ผิดหลักประชาธิปไตยอย่างใดขณะเดียวกันสำหรับสุภลักษณ์คนเดิมเนี่ยครับการเมืองแบบตระกูลการเมืองโดยธรรมชาติของมันเนี่ยมีข้อเสียต่อการบริหารประเทศอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการเมืองแบบส่งมอบอำนาจผ่านสายเลือดหรือพึ่งพาระบบอุปถัมภ์เพื่อเข้าสู่อำนาจทางการเมืองซึ่งมันแย่ต่อประเทศชาติโดยรวมอยู่แล้วครับเพราะว่าแม้ผู้พ่อเคยเป็นผู้นำประเทศที่มีความสามารถประชาชนรักเคารพนับถือแต่ก็ใช่ว่าทายาทหรือเครือญาติในตระกูลเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถเหมือนกับผู้พ่อได้เสมอตัวอย่างที่ชัดเจนเช่นประเทศที่มีการปกครองแบบระบอบราชาธิปไตยครับที่เรามักจะเห็นภาพว่ากษัตริย์องค์ต่อมาเนี่ยไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศเหมือนกษัตริย์องค์ก่อนจนในที่สุดทำให้การปกครองในราชวงศ์ถดถอยลงสมมุติว่าคุณนามสกุลเดียวกับอดีตนายกรัฐมนตรีผู้พ่อแต่หลังคุณก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าคุณไม่มีความสามารถที่จะดึงให้ทุกคนอยู่แล้วเมื่อพ่อคุณไม่อยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้พังเฉพาะตระกูลคุณนะมันพังทั้งประเทศพังทั้งระบอบเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เรามีสิทธิ์จะตั้งคำถามแล้วบอกว่าให้มันไม่ดีแน่ๆแต่ว่าธรรมชาติของการเมืองผมก็กลับมองในแง่ดีว่ามันจะคัดเลือกกันเองแหละเมื่อคุณไม่มีความสามารถมากพอต่อให้นามสกุลดังกว่านี้ใหญ่กว่านี้ต่อให้พ่อคุณเก่งกว่านี้คุณก็เอาระบอบนี้การสืบทอดนี้ไปไม่รอดหรอกนะครับลองมาดูตัวอย่างตระกูลการเมืองในระบอบประชาธิปไตยปัจจุบันที่หลายคนยกให้เป็นต้นแบบของการเล่นการเมืองแบบตระกูลการเมืองที่ประสบความสำเร็จครับสืบทอดอำนาจกันยันรุ่นลูกแบบง่ายดายประชาชนไม่ต่อต้านนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ครับ This is not a game of cards. This is your life and mine. I spent a whole lifetime building this. สุภลักษณ์กล่าวว่าเหตุผลเดียวก็คือคนในตระกูลมีความรู้ความสามารถในการบริหารประเทศครับในกรณีของสิงคโปร์นะครับผมเคยสัมภาษณ์ลีเซนลุงนะครับเราก็มีความคิดแบบนี้เราก็ไปถามว่าพ่อได้เตรียมคือลีกันโยได้เตรียมให้คุณขึ้นมาเป็นนายกหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่นะถ้าเกิดว่าเขาไม่สนใจพ่อก็ไม่บังคับแต่ว่าลีเซนลุงบังเอิญว่าแกสนใจแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยลีกันโยยังต้องให้โก๊กโจ๊กตงมาเป็นนายกก่อนขั้นกลางระหว่างที่ลีเซนลุงยังไม่เติบโตคือลีเซนลุงแกไม่ใช่คนไร้ความสามารถเป็นคนมีความสามารถมีการศึกษานะครับแล้วก็ฉลาดปราดเปรื่องไม่แพ้พ่อแล้วสามารถบริหารประเทศของสิงคโปร์ได้ถ้าผู้นำไม่มีความสามารถต่อให้ส่งจากพ่อมาสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจก็จะตกต่ำผลงานก็จะไม่มีอันนั้นประชาชนก็จะรับไม่ได้แล้วก็ลีเซียนลุงก็ทำให้ประเทศสิงคโปร์เจริญเติบโตขึ้นมาได้มากอาจจะมากกว่าสมัยพ่อด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเขาพอถึงรุ่นปัจจุบันนี้เขากลับไม่สามารถส่งให้ลูกเขาแล้วเขามีลูกชาย2คนนะครับล้วนแล้วแต่ไม่สนใจเรื่องกิจการทางการเมืองไปทำธุรกิจไฮเทคเป็นเอนจิเนียร์สนใจทำธุรกิจมากกว่าเพราะฉะนั้นการส่งข้ออำนาจในพรรคที่เป็นพรรคการเมืองหลักของสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องส่งให้ลอเรนซ์วองซึ่งเป็นตระกูลนี้แล้วไม่ใช่ตระกูลลีแล้วเป็นตระกูลวองแล้วเพียงแต่ว่ามันก็มีความเป็นลักษณะการเมืองของหมู่คณะแต่ว่ามันเป็นหมู่คณะซึ่งมีการจัดวางระเบียบพิธีของความเป็นรัฐในสิงคโปร์เนี่ยมันค่อนข้างจะมีระเบียบมีระบบแล้วก็ทันสมัยเพราะฉะนั้นเขามองถึงระบอบมากกว่า
จะมองถึงตระกูลของตัวเองแต่ว่าในสิงคโปร์อาจจะเป็นสิ่งที่น่ายกย่องก็ได้นะครับที่สปิริตของนักการเมืองคิดถึงประเทศชาติมากกว่าชื่อเสียงวงตระกูลของตัวเองนะครับมาถึงตรงนี้ถ้าจะพูดว่าการเมืองแบบตระกูลการเมืองมีข้อดีหรือไม่สำหรับสุภลักษณ์ก็บอกว่ามีอยู่ครับอย่างน้อยก็ทำให้การเมืองในประเทศนั้นมีเสถียรภาพทางการเมืองนโยบายการเมืองก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องยกตัวอย่างการเมืองสิงคโปร์ที่เราว่ากันเมื่อตะกี้แหละครับถ้าคุณคัดเลือกคนที่จะมาแทนคุณลูกคุณน่ะดีเก่งกว่าคุณน่ะถ้าคุณเลือกได้แล้วคุณบังเอิญเลือกถูกว่าลูกคนไหนเก่งกว่าคุณแล้วเขาสามารถที่จะทำให้เป็นอภิชาติบุตรทั้งในทางสายวงตระกูลและก็สำหรับประเทศชาติเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าโชคช่วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่หรือคัดเลือกผิดหรือเลือกรักลูกเลือกที่รักมักที่ชังลูกคนนั้นรักมากแล้วคุณเลือกให้เขามาอยู่ในตำแหน่งแทนคุณเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่คัดค้านในระยะแรกๆอันนั้นก็ถือว่าเป็นหายนะทั้งตระกูลและของประเทศชาติด้วยอันนี้เป็นข้ออ่อนที่สุดของการเมืองแบบนี้นะครับก็คือว่ากระบวนการการคัดเลือกเนี่ยมันจะต้องสำคัญและโปร่งใสและเปิดโอกาสให้บุคคลซึ่งนามสกุลเดียวกันแหละได้ทดสอบความสามารถอย่างแท้จริงสำหรับสุภลักษณ์ปัจจุบันนี้แม้ในประเทศนั้นๆจะยังมีการเล่นการเมืองแบบวงตระกูลอยู่นะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ตามใจหรือไม่โปร่งใสได้เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะประชาชนเริ่มตื่นตัวทางการเมืองอยากมีส่วนร่วมทางการเมืองหลายคนคำนึงถึงสิทธิการเลือกตั้งการเลือกผู้นำประเทศที่จะเข้าไปดำเนินนโยบายเพื่อประโยชน์ของคนในประเทศอย่างโปร่งใสเราก็หนีไม่พ้นหรอกนะครับว่าตระกูลใหญ่ตระกูลดังเขาคงจะตกลงกันลับๆอยู่แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะตกลงกันอย่างไรนะถึงในที่สุดแล้วเขาก็จะต้องเอาสิ่งนั้นนะมาผ่านความเห็นชอบจากประชาชนโดยกระบวนการเลือกตั้งอยู่ดีนะครับสิ่งที่คนไทยอาจจะต้องช่วยกันศึกษาและคิดคือว่าเราทำอย่างไรจะทำให้ระบบตรวจสอบและระบบการเลือกตั้งของเราเนี่ยมันมีความเข้มแข็งและน่าเชื่อถือเอาง่ายๆเลือกใครคนนั้นควรได้เป็นนายกอันนี้มันจะเปิดโอกาสให้การเมืองแบบตระกูลวงตระกูลเนี่ยมันอ่อนแอลงเป็นสิ่งที่ในสังคมไทยคงจะต้องปรับปรุงกันอีกหน่อยเพื่อให้กระบวนการคัดเลือกผู้นำไม่ว่าคุณจะนามสกุลอะไรเนี่ยให้มาผ่านมือประชาชนได้มากกลไกอื่นๆที่มันมีอำนาจอยู่เนี่ยก็เคารพความเห็นของประชาชนกันสักนิดหนึ่งว่าถ้าเขาเลือกคนนี้คุณก็ควรให้คนนี้เป็นประเด็นสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่นักการเมืองหรือผู้ปกครองนั้นจะมาจากตระกูลไหนหากเราสามารถออกแบบระบบตรวจสอบให้โปร่งใสและถ่วงดุลได้มากพอไม่ให้ตระกูลใดๆสามารถยึดครองหรือมีอิทธิพลได้ครบทุกองคาพยพของระบอบครับจนเราไม่สามารถวิจารณ์หรือมีส่วนร่วมในการเมืองได้เลยทั้งทางตรงและทางอ้อมรวมๆครับพูดรวมๆในไทยยังไม่ขนาดนั้นหรอกบ้าจบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่2ของสารเลวซีรีส์เพื่อนบ้านที่รักครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดซับให้เรานะครับถ้าชอบซีรีส์แบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับจะได้ลองแนวทางแบบนี้เพิ่มด้วยสำหรับตอนหน้าก็จะครบเซต3ตอนของซีรีส์เพื่อนบ้านนี้ครับคราวนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องแนวคิดชาตินิยมและแผนที่จะส่งผลกับวิธีคิดของเรากับเพื่อนบ้านแค่ไหนมาติดตามกันนะครับเสาร์หน้าเจอกันนะครับ